weary and tired of being with you บางครั้งเรายังท้อแท้ดูแลลูกตัวเอง sometimes we give up and weary from raising our บาง children ครั้งรู้สึกว่าโอ้ปล่อยมันเถอะปะ sometimes we just like just go your ways พวกเราเคยท้อแท้ดูแลลูกตัวเองไหม have you ever tired of giving up on your children แต่จอร์จคงไม่นะ hopefully not with Joyce หลายคนในครอบครัวเป็นอย่างนี้ sometimes we feel that way รู้สึกบางครั้งเราท้อแท้กับอะไรหลายอย่าง sometimes we just weary and give up with life ถ้าเราลูกที่ดีโอ้พ่อแม่ก็ดีใจ if you have a good children it bring pride to the แต่ถ้าลูกเรา parents มีปัญหาเนี่ยโอ้เราเบื่อหน่ายใจแล้ว but if you have a problematic children it bring you troubles พี่นายเริ่มเหนื่อยหน่ายลูกหรือยัง what about a nine กุ้งพี่กุ้ง Gung is a mother nine is a sonเราก็รู้สึกแม่พูดไม่ฟัง Nine says he's a good student already I feel hurt from playing sport but แล้วท่านเป็นตอนนี้บอกว่าพระเจ้าไม่เคยเหนื่อยหน่ายที่จะรักเรา our Father is never weary or stumble ไม่มีเหนื่อยหน่ายตั้งแต่เมื่อก่อนในที่ในปัจจุบันก็ยังรักเราเหมือนเดิมอยู่ The Lord loved you from Genesis from beginning to the เพราะฉะ end นั้นฮีบรูเริ่มต้นฉากแรกเลยบอกว่าพระเจ้ายังเหมือนเดิมอยู่เราสิเปลี่ยนไป In the book of Hebrews says that the Lord is steadfast love remains but we change บางครั้งความเหนื่อยความยากต่างๆทำให้เราเหนื่อยไป our weary and tiredness cause us to เพราะฉะนั้น change ข้อนี้ฮีบรูบอกว่าให้เสนอเป็นข้อท่องจ Let's recite the book of Hebrew by ำ heart มาท่องด้วยกันรอบหนึ่ง the recitation พร้อมกัน Let's read หนึ่ง together สองสาม 1, 2, พระ 3 เยซูยังทรงเหมือนเดิมในเวลานี้และเวลาวันนี้และต่อไปเป็นนิจ ไปนี่ กาล แห่เสื้อปิดตาแล้วขึ้นเดินท่อง Okay stand up here close your eyes and recite by heart พระเยซูคริสต์The Lord Jesus Christ พระเยซูคริสต์ยังทรงเหมือนเดิมในเวลาวันและเวลาวันนี้และต่อไปเป็นนิจกาล and forever หลับตาท่อง Third do the same พระเยซูคริสต์ Close your eyes The Lord remain the same yesterday today มีโบสถ์ในกรุงเทพนะครับบอกของเตอร์เนี่ยเขามีการแข่งขันท่องพระคัมภีร์กัน There's a church in Bangkok there's affiliated with they practice มี reciting การแข่งขันสอบพระคัมภีร์กัน and they compete about ผมรู้สึกว่า memorizing น่าจะนำมาใช้ที่นี่ I think it's a good idea we should do it ฮีบรูบอกว่าให้เสนอข้อนี้ท่องเอาไว้ตลอด The book of Hebrews says recitation is very เราจะ important รู้ว่าพระเจ้าไม่เคยเหนื่อยหน่ายดูแล to know that the Lord is never weary or แล้วข้อ tired นี้จะเป็นข้อท่องจำที่จะหนุนใจความเชื่อของเรา and the scripture will encourage you and give you strength ขณะที่เราวิ่งแข่งในชีวิต Same thing with your life you racing your race ดูบทที่12ข้อที่2 Let's look at the 12 verse number 2 12ข้อ2เขาเริ่มต้นยังไง How does it start เราดูการเริ่มต้นของเขา The book of Hebrews 12:2 เพราะเหตุฉะนั้นจงยกมือที่อ่อนแรงขึ้นและหัวเข่าที่อ่อนล้าให้มีกำลังขึ้น Lift up your feeble hand and your weakened knee up แสดงว่าตอนนี้มีปัญหา means there's a problem right now ใช่ไหมครับมีอยู่ๆก็ยกอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยเอามือที่อ่อนลงเอาขาที่อ่อนลงให้ยกขึ้นมาใหม่ Why does the scripture start like that หมายความว่าเขากำลังยอมแพ้กับชีวิตแล้ว That means we're tired and we're just giving up มือเขาก็ไม่อยากทำอะไรแล้ว We don't want to do anything just put it ขา down ก็ไม่อยากเดินแล้ว Our leg is tired without เป้าห strength มายก็หมดไปแล้ว without goal without นิมิตก็ไม่มีอีกแล้ว no vision เพราะฉะนั้นฮีบรูบทที่2ก็เลยเริ่มฉากขึ้นมาเลยว่าโอ้นี่คือคนที่อ่อนกำลัง So the opening introduction starts with a weary and เพราะ feeble เท้าของเขากำลังจะออกจากลู่วิ่งแล้ว Because they're giving up, they step aside off the track in their right เรา life. ดูสุภาษิตบทที่4 26 Let's look at the สุภาษิต Proverbs 4ข้อ26ว่าไง 26. จงสนใจในวิถีทางแห่งเท้าของเจ้า แล้วทางทั้งสิ้นของเจ้าจะแน่นอน Proverbs 4:26. Pay attention to your feet. Walk in the path เพราะฉะนั้น that's firm. ถ้าเรายังอยู่ในทางของพระเจ้าทุกอย่างจะแน่นอน If you walk in the path of righteousness of Christ, everything will be sure and certain. หลายคนบอกว่าสิ่งที่แน่นอนคือความไม่แน่นอน People say uncertainty is a sure thing เพราะว่าเขาไม่รู้จะไปทางไหน because there's no direction in แต่ life. ทางของพระเจ้าบอกผู้ที่สนใจในทางของพระเจ้าทั้งสิ้นเขาจะแน่นอน But the path of righteousness of God, you can be sure and firm. คำของพระเจ้าเป็นคำที่มีฤทธานุภาพ The word of the Lord has authority. พระเจ้าไม่มีความสงสัยหรือไม่แน่นอน The Lord's never doubt, never uncertain. พระเจ้าบอกว่าให้ทางของเราอยู่ในพระเจ้าตลอด และพระเจ้าจะให้
ให้กำลังใจเราในการวิ่ง Let our feet in the path of Christ, and that God will give you strength for your race. เราดูในข้อที่ Let's look at the 14. 14นะดูในตัวบทของเรานะครับยังอยู่ในตัวบทของเราข้อที่4จงอุตสาห์ที่จะอยู่อย่างสงบกับคนทั้งหลายจงอุตสาห์ที่จะได้ใจบริสุทธิ์ซึ่งถ้าใจไม่บริสุทธิ์ก็ไม่มีผู้ใดเห็นพระเจ้าได้ Make every effort to live in peace with everyone and to be holy. Without holiness, no one will see God. ความว่าสงบสุขสำราญเนี่ยหมายคือว่าคนชอบธรรม What is peace and rejoice? It means for the righteousness. ความชอบธรรมเป็นสิ่งที่จะนำเราไปสู่เส้นทางของพระเจ้า The holiness will bring you to the path of เพราะฉะนั้น Christ. เป้าหมาย2อย่างนี้คือเป้าหมายเรื่องของสันติสุขและความชอบธรรม And the goal in this scripture mean peace and holiness. ถ้าเราอยากจะมีสันติสุขเราต้องมีชีวิตอยู่ในทางของพระเจ้า You want peace? Walk in the path of righteousness of God. ทางของพระเจ้าต้องขยันขันแข็ง To be holy, be diligent. วิ่งให้ประสบความสำเร็จ Race your race to success. ผู้เขียนพระคัมภีร์ตอนนี้กำลังหนุนใจให้ผู้อ่านหรือพวกเราที่อ่านเนี่ยให้พึ่งในพระคุณพระเจ้า The scripture encourages the leader to trust in the Lord. ตอนหลังรู้สึกว่าซาร่าส่งไลน์มาให้ตลอดนะครับ Lately, Sarah sent a lot of text messages. แล้วพระคัมภีร์ก็ส่งมาตลอดคือพึ่งในพระคุณพึ่งในพระคุณ Trust in the Lord, rely on the Lord in His mercy. และนี่คือสิ่งที่กำลังบอกพระคัมภีร์ตอนนี้ด้วยเหมือนกัน And the very same thing here, the scripture is telling you. เราจะพึ่งในพระคุณอย่างไร How do you trust in God's นี่ mercy? คือวันนี้3แหล่ง There are 3 sources of strength ที่เราจะวิ่งแล้วได้กำลัง that we derive our strength พอ for เรา our race. 3แหล่งก็มีทิศทาง3ทิศทาง There are 3 places you can receive strength with 3 direction. เวลาเราหลงทางเนี่ยเราต้องไปทางเหนือให้ได้ When we lost astray from our path, we want to go นะครับ north. ตอนนี้มือถือเซลโฟนเนี่ยมันจะบอกทิศทางให้เราหลงไปทิศไหนเนี่ย It's like a GPS or a compass in life. พอหลงไปอ้าวเราตอนนี้อยู่เศร้าเนี่ยเราต้องไปนอกใช่ไหมป้าแอ๊ดเราจะต้องกลับไปทางไหน Say you lost to the southern direction, you want to go north. แป๊ะเคยดู GPS ด้วยดูเข็มทิศด้วยไหม That's have you ฮะใครดูเข็มทิศเวลาขับรถเนี่ย check the GPS or เราไม่รู้ว่าไอ้ตอนนี้มันบางทีไม่มีป้ายบอกว่าถ้าไปเรื่อยๆนี่มันไปเศร้าถ้าเศร้ามันก็ผิดเพราะเราจะเป็นน็อตมันจะพาเราไปเศร้าเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราก็อยากดูเข็มทิศว่าตอนนี้เราอยู่เศร้าหรืออยู่น็อตกันแน่ So without direction, without signs, where do you go? You want to go north. ที่เราพัฒนาเราไม่ขับรถเองเลยให้ So สตีขับ you need a little instrument. เดี๋ยวนี้เราไม่ต้องดูทางเลย Sometimes you memorize your way. แต่บางคนดูทางเขาจะผิด You gone through that many times, you remember your path. You just like you don't need instrument. เมื่อเช้านี้ผมพยายามอยากจะกลับมาบองเรือพาร์คเวย์น็อตแต่ผมหาน็อตไม่เจอ The pastor drove up Bronx Parkway north, but he couldn't find a path. เพราะว่ามันไม่มีป้ายบอก There was no sign, มันก็เขียนว่าบองเรือพาร์คเวย์เฉย and just said Bronx North Parkway. ๆมันไม่เขียน There's no sign at all. มันเขียนว่าบองเรือพาร์คเวย์เฉย Just Bronx River ๆ Parkway. นี่เสื้อทำไงเนี่ย No อยู่ sound. ตรงสี่แยกเอาไงข้างหลังบีบแต่ติ้ง And แล้วมันจะไปยังไงเนี่ย off the road, I justจะไปไหน stopped, and the car behind me เจ๊ just จะทำยังไง ก็ขับต่อไปดูว่า What do exit I ต่อ do ไปมันขึ้นหรือมันล when ง you hit the ขับต่อ intersection? ไป ดูว่า exit ต่อไปมันขึ้นหรือมัน เพ ล ราะ ง ฉะนั้นขับต่อไปก็คือขับผิดนะ See, advice to keep ไม่ going. มีต่อไปแล้ว เพราะมันกดแต่เราครับแต่เราไปคิดแล้วก็ The ขับ pastor says, I got pressure from the home ขับไป behind สั me. กครู่หนึงใหญ่ And after I keep driving forward a ๆมันเขียน while, ว่า S South and it says S ทำยังไง means south. เจ๊ทำยังไง That's not where I want to ก็ go. หลอดมันไปผิดทางแล้ว And that's the wrong way. มันเป็นคนละเหนือใต้ไปแล้ว It's opposite direction. เพราะฉะนั้นหาทางกลับ So the pastor find a way. นี่คือทางที่พระเจ้ากำลังบอก This is a self-correcting เมื่อ path. ไปผิดทางต้องกลับ It's recorrecting yourself. ชีวิตเราเมื่อไปผิดทางตัดสินใจผิดแล้วต้องกลับ Just turn your way around 360. If, I mean, ทิศทางแรกของพระเจ้าก็คือว่าพระเจ้าเป็นที่พึ่งของเราไม่เปลี่ยนแปลงแน่นอน our direction is focused in Christ, ไม่เปลี่ยนแปลง unchanging. แล้วพระเจ้ายังเป็นกำลังให้เราต่อไป And the Lord will continue to give strength to us, ไม่เปลี่ยนแปลง unchanging, ในเส้นทางนี้ in the path of righteousness. เพราะฉะนั้นในยามที่เราเจอปัญหา When we face problem in our life ที่กระทบตัวเรา that impact เมื่อ you, เราอยู่บนสี่แยก it's like you on the cross of the ได้ road. ใครนิวยอร์กที่ชอบบีบแต่ไล่ And New Yorker, we fast, we hurry. เมื่อเรา We บีบ just แต่ไล่ follow โม the โห noise. เหมือนกันนะ We get mad sometimes. ป้าโมโหไหม But I don't know where to แล้ว go. แม่ใจเย็นยิ้ม Why ไป you hold that? ก็มีการหันไปเฮ้ย And sometimes, do I just turn around, smile, and just wave? Like you say hello to me, I say โอ้ hello โห to you. มันชอบเรากำลังตัดสินใจอยู่บีบแต่ไล่เราตลอด Like I'm
undecided yet where to go. เหมือนกับปัญหาที่กระทบเรา It's like problem in our life, ปัญหาครอบครัว problem in our family. เมื่อปัญหาครอบครัวกระทบเมื่อมีการบีบคั้นเราตัดสินใจผิดทาง When we pressure so much in our life, we make a wrong decision. เมื่อเศรษฐกิจบีบคั้นเรา When the economy, finance problem, เมื่อความสัมพันธ์บีบคั้นเรา our relationship squeezing you in. เมื่องานบีบคั้นเรา When you're back up against the เมื่อ corner, สุขภาพบีบคั้นเรา from your job, from your health, เมื่อผู้คนบีบคั้นเรา when people just pressure you, เป็นลักษณะว่าอะไรก็ตามที่บีบคั้นในชีวิตของเรา when everything is just like just crushing you down, ทิศทางแรกคือไปทิศทางของพระเจ้าที่ไม่เปลี่ยน when the weight of the world is on you, ทั้งที่ face ถึงแม้ว่าหลายคนอาจจะพูดอะไรต่างๆให้เราเปลี่ยน face one direction, even though people try to change you. แต่เราให้นึกเสมอว่าทิศของพระเจ้าเมื่อพระเจ้าแนะนำเราพระเจ้าเองไม่เปลี่ยนและพระเจ้าเป็นกำลังของเรา Just remember that there's one way, one direction in Christ, that Lord never changed His พระองค์ holy เป็น path. ที่พึ่งของเรา We can rely on ทรงพานุภาพ the Lord of God, His holy authority, และเป็นที่พึ่ง power. เป็นสหายที่เลิศประเสริฐ He's your best friend, admittingly. เพราะฉะนั้นพระเจ้าจะดำรงอยู่กับเรา The Lord will dwell with us. พี่น้องดูเฉลยธรรมบัญญัติ Let's look at the เฉลยธรรมบัญญัติ Deuteronomy, บทที่ chapter 33ข้อที่ verse 27. 7พระเจ้าผู้ทรงดำรงเป็นนิจที่ไม่เปลี่ยนเป็นที่อาศัยของท่าน และพระกรนิรันดร์มือของพระเจ้าที่นิรันดร์รองรับท่านอยู่เสมอ พระองค์จะผลักศัตรูออกไปให้พ้นจากหน้าเรา และพระองค์ตรัสว่าทำลายเสียเถิด The Lord is with us forevermore. พระอง Trust ค์ in the Lord. จะทำลายปัญหาของเรา The Lord will destroy all your problems เพราะฉะนั้นพระ and เจ้าผู้ดำรงอยู่กับเราอาศัยอยู่กับเราเป็นนิจ the Lord is with us forever. เราอย่าไปผิดทิศทาง Don't go misdirection. แต่มือของพระเจ้าจะรองรับเราอยู่ But the Lord's hand will wait for you. เพราะฉะนั้นไม่มีศัตรูคนไหนจะทำลายเราได้ No enemy can destroy you. เหมือนที่เราแบบไปทำงานเจอเพื่อนกลั่นแกล้งเรา Sometimes we face a co-worker who try to bully you, เป็นเจ้านายที่กลั่นแกล้งเรา or the boss who try to abuse you. ปัญหาอะไรเยอะแยะมากมาย So many problems we may face in life. ถ้าเราอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้ Did you read the Bible now? พระเจ้าดำรงอยู่กับเราเป็นนิจ The everlasting God is with ใน us. ที่ทำงานในที่อะไรก็ตาม In your life right now, at work, or wherever you are. เราไม่ต้องทำลายเขา No need to destroy the enemy. พระเจ้าจะเป็นคนทำลายเขาเอง Revenge is for the Lord. เราไม่ต้องไปวางแผนคิดแผนกลั่นแกล้งมันต่อ No need to destroy them or try to scheme เราไม่ something. ต้องวางแผนไปฟ้องมันต่อ No need to reciprocate the evil with พระคัมภีร์บอก evil. ตอนนี้บอกว่าให้อยู่ในมือของพระเจ้า Revenge and justice is belong to the ถ้าเรา Lord. คิดวางแผนจะทำลายเขาเนี่ยเราเนี่ยนอนไม่หลับทั้งคืนแน่น If อน you scheme and plan to destroy them, you can't sleep at night. มีไหมว่าวางแผนจะทำร้ายเขาแล้วเราหลับสบาย If you scheme and try to do something evil, เรา you จะ can't ทำ go อะไร to ใคร bed. สักอย่างนี้ใจเราไม่สุขแล้ว Your heart will not find peace. แต่ถ้าเราฝากไว้กับพระเจ้านะเราจะหลับสบาย Let's just trust it in the Lord that justice will พ serve ระเจ้าวัน you. นี้ถ้าเขากลั่นแกล้งขอพระเจ้าทำลายเขาเอง If you were persecuted today, trust in the Lord that justice ขอ will ให้ be ชี with วิต you. ของเราอยู่ในมือพระเจ้าที่นิรันดร์ Trust your life in the Lord who is นี่เป็น everlasting. คำหนุนใจของพระธรรมฮีบรู This is encouragement from the book of Hebrews. นี่เป็นพระคัมภีร์ที่บอกว่าให้เราหนุนใจด้วยความเชื่อ The scripture encouraged you in faith. ฮีบรูบทที่13ข้อ8ท่องยังไง Hebrews chapter 13. 13ข้อ8ท่องไง It พระเยซู goes, คริสต์ทรงเป็นเหมือนเดิมในเวลาวันนี้และเวลาวันนี้ และต่อไปเป็นนิจการ เป็นนิจ the Lord remained the same yesterday, เพราะฉะนั้น today. มือของพระเจ้าดูแลเราเป็นนิจไม่เคยเปลี่ยน The outreaching arms of the Lord. ถึงแม้ว่าเราเองไม่น่ารัก Although we are not ถึ adorable, งแม้ว่าเราวิ่งหนีทางพระเจ้าไป sometimes we just ran away from the path of God. ในฮีบรูก็กลัวเราไม่เข้าใจ In the book of Hebrews, concerned that we may not get this ก็เลย message. มีข้อที่15อธิบายนิดนึง And that's verse 15 mentioning พออธิบายขึ้นมานิดนึง a little bit. อาจจะกลับทำให้เราไม่เข้าใจมากขึ้นไปอีก Maybe it's clarified or just confuse you even more. นะโอเคอ่านข้อ15พร้อมกัน Let's read verse 15 และข้อ together 16พร้อมกัน and 16 as นี่คือ well. สิ่งที่พี่ปูจะอธิบายให้ง่ายแต่ดูที่ง่ายกับเราไหม Hebrews 12, 15, 16. อ่านข้อ15 1 2 3จงระวังให้ดี อย่าให้ใครเพิกเฉยต่อพระคุณพระเจ้า และอย่าให้รากของอื่นงอกขึ้นมาทำความยุ่งยากให้ซึ่งจะเป็นเหตุให้คนเป็นอันมากเสียไปข้อ16อย่าให้ใครเป็นคนลามกหรือเป็นคนผิดธรรมะเหมือนอย่างเอซาวซึ่งได้เอาสิทธิบุตรหัวปีนั้นไปขายเสีย เพื่อเห็นแก่อาหารเพียงมื้อเดียวอธิบายช่วยไหมเนี่ย Does
Does this explain to you the previous เหมือนกับว่า verse? พี่เอาสองช่องมาอยู่รวมกัน It's like two verses combined กำลังจะอ together. ธิบายแล้วก็เอาอีกอันหนึงมาอธิบาย Try to explain and explain even more in detail. แล้วเรื่องของเอซาวมันหนุนใจเรายังไง What's that Esau story encourage you? กำลังเห็นว่าเวลาหนุนใจเราอยู่เขาเอาเรื่องเอซาวเข้ามาบอกเนี่ยดูนี่ก็หนุนใจเรื่องเอซาวหนุนใจป้าอย่างเอซาว So the first scriptures encourage you that the Lord is with you. And the second verse ป้า mentions มิส about เตอร์เอซาว Esau sold his เขาเป็นใคร firstborn inheritance, right? เขาเป็นบุตรหัวปีหรอกเป็นลูกของใคร For a meal. ต้องกลับไปอ่าน Who is Esau? He's the son of the เขาเป็นพี่หรือ firstborn. เป็นน้อง Is he older or younger? แล้วน้องเขาชื่ออะไร And who is their younger brother's name? บดี ชื่ออะไร What's the name? ดูเหมือนไม่ค่อยจะช่วยเรา Younger brother of Esau. ก็ต่อให้เขาเป็นพี่หรือน้องเนี่ยเอซาวเป็นพี่หรือเอซาวเป็นน้องแล้วน้องชื่ออะไร Esau older or younger? เพิ่งจะตอบใช่ไหม สายาโคก ฮะยาขอบยาขอบเป็นน้อง ยังโคก Jacob. เอซาวเป็นคนที่ตัวใหญ่เป็นนักล่าสัตว์ Esau มีอะไร he's a hunter. มีโขน He ด้วย got นะ a lot of hairs on his แล้ว body. เป็นเรื่องนี้มันเกี่ยวอะไรกับที่ปูตอนนี้เนี่ย What's that got to do with God is with you กำลัง today? หนุนใจเราอยู่แล้วก็บอกว่าอย่าได้เป็นเหมือนอย่างเอซาว Don't be like Esau, ที่เป็นคนผิดธรรมะ that he is unrighteous. ภาษาอังกฤษผิดธรรมะเขาว่าอะไร What is ข้อ16ตอนท้าย at the end of verse 16? It says หรือเป็นคนผิดธรรมะ it's unrighteous. unrighteous คือผู้ที่ไม่มีความชอบธรรมหมายความว่าอะไรถ้าเราเป็นเหมือนเอซาวเราจะเป็นผู้ที่ไม่มีความชอบธรรมเมื่อไม่มีความชอบธรรมเราก็ไม่ได้อยู่ในลูกเมื่อไม่ได้อยู่ในลูกแล้วก็ผิดทาง It says godless. ก็เห็นว่าอะไร Godless. คนไม่ หมาย มี ความ พระ ว่า เจ้า No God. ไม่มีพระเจ้า Lack of ภาษา God. ไทยบอกว่าผิดธรรมะภาษาอังกฤษเขียนมาว่าก็ ไม่มีพระเจ้า Godless. ไม่มีพระเจ้าเห็นไหม In Thai it says เสียดายวันนี้ไม่ no มีใครvirtue. อ่านจีนได้อ่านอะไรได้ In Thai it says no virtue. In English it's more like no God. Godless. ถ้าพี่ตอนนี้กำลังบอกว่าเอซาวไม่ยอมปฏิบัติ It means Esau does not follow. เขาเป็นบุตรหัวเขาเป็นบุตรหัวปี He's the firstborn. เขาได้รับมรดกทั้งหมดที่พ่อจะให้เขา He received inheritance from the father. เพราะฉะนั้น Everything. พ่อจะต้องให้แค่ลูกชายคนโตเท่านั้น So the father is supposed to give to the eldest son. แต่พอมาถึงเวลาเขาไปล่าสัตว์กลับมาหิว So แล้วน้องก็อยากจะได้แล้วน้องก็วางแผนเจ้าเล่ห์หน่อยใช่ไหมวางแผนต้มถั่วหอมเลยใส่เกลือใส่พริกไทยใส่น้ำพริกหนุ่มลงไปโอ้โหอร่อยมากเกลือใส่น้ำพริกหนุ่ม So one day Esau went out hunting and very tired and hungry, and he came back. เพราะว่ารู้ว่าเดี๋ยวพี่มามันจะหิว And Jacob cooked something very อยากจะได้สิทธิ์นะเพราะเขาเป็นน้องเขาไม่มีสิ aromatic ทธิ์อ with ยู่แล้ว pepper, spice, and everything. เขาก็เลยวางเอาพักให้ควันมันไป So he fanned the smells, the พอ aroma. แล้วกลับมาจากโอ้โหมันหิวมากเลย So Esau came. He was so hungry, ขอแค่กินได้ไหมเนี่ย and he begged for a bowl of ได้ soup. พี่ได้ Soup. ถ้าจะเอาก็แลกสิทธิบุตรหัวปี And Jacob says that you can have it in exchange of firstborn inheritance, right? ตอนนั้นเนี่ยน้อยจะแลกหรือไม่แลกเนี่ย What happened when you're hungry so much and you want to eat? Would you trade that off? หิวมากคุณจะตามืด ตามเมื่อเอาไปเลยสิทธิหัวปีฉันไม่สน ไม่ได้ข้าวเหนียวกัน จะไม่สนขอถ้วยไปก่อนแล้วกัน I think we now call it hangry. We just hungry and angry and เขา I don't ขาย care. Just give me the food. เขาปักสิทธิหัวปีเขารู้สึกว่ามันไม่สำคัญกับ Just เขา take whatever you ถ้า want. เทียบกับถ้วยนี้ It's not important to me. I'm hungry right now. เพราะฉะนั้นพี่จะบอกว่าหลายครั้งในชีวิตเราเป็นอย่างนั้น So sometimes in our life we feel that way. เราปัดสิทธิของพระเจ้าออกไป We let go of our inheritance แล้ of วเรา God เลือกสิ่งที่โลกให้กับเรา and we receive whatever the world can offer you. โลกให้เราเยอะแยะ The world can give you so much, เราปัดของพระเจ้าทิ้ง but we let go of our right, แต่เรารับของที่โลกให้ but we receive the tangible things แต่ of พระเจ้าภาพ God. ที่บอกว่าสบาโตต้องหยุดทำงานแล้วมาโบสถ์ So the Sabbath day, rest from all your work, come to worship เราก็ God in ปัดกฎ church. นั้นทิ้ง We say no. วันอาทิตย์เปิดดีที่สุด Sunday is the best day for business. เพราะฉะนั้นจะต้องเปิดวันอาทิตย์สิ I have to open my business on เขา Sunday. กำลังเอาของโลกนี้ละปัดกฎของพระเจ้าทิ้งไปแล้ว So you receiving the money and เพราะ a ฉะนั้น lot of business หลายคนก็ไม่สามารถปิดวันอาทิตย์ได้ and just forget about Sabbath day. เฮ้ยพระเจ้าบอกว่าให้รักษาวันสบาโตแล้วเจ้าจะได้พรนะ But that's not what the Lord says. You hold the truth for the Sabbath day, you will receive blessing. แต่อีกอันหนึงบอกว่าเปิดวันอาทิตย์อยู่จะได้เงินเยอะกว่า But the world says open on Sunday. That's what our business is. ส่วนใหญ่คนทั่วไปปัดกฎของใคร So a lot of customers come in. เราปัดกฎพระเจ้า So
So we take away the Sabbath เพราะมัน day. มองไม่เห็นทันที It's not something that we can see and แต่ว่าเปิดวันอาทิตย์เราเห็นเงินทันที but we can feel money and customer coming เรา in. ชอบมองอะไรที่เห็นได้ทันที We want to receive things that we can feel, can touch, แต่เราไม่รู้ว่าตาเราสั้น and see. But we are nearsighted. เพราะตาเราไม่สามารถมองไปที่สวรรค์ได้นะ We are not too at heart to see God in heaven. ตาเราเห็นแต่ในโลกเท่านั้นนะ We only see what we can see on earth. เกียรติในโลกอำนาจในโลกตำแหน่งในโลก The glory, power, authority. เพราะฉะนั้นพระพีจะยกตัวอย่างเรื่องเอสาว So the Bible mentioned about Esau. เอสาวเป็นตัวอย่างว่าเขาปัดกฎของพระเจ้า And his example mean that he forgo his right. แต่เขาเลือกทางของโลก And he received a bowl of soup. เขาเลือกทางโลกคือขอกินถ้วยนี้แหละ And he received the world because he wanted to eat. เพราะฉะนั้นพระพียังบอกว่าเขาเป็นคนผิดธรรมะ So the Bible says he's a godless. ผิดธรรมะแปลว่าเขาเป็นเหมือนคนธรรมดาทั่วไป That means he's just ordinary person without God's right. เขาเป็นคนที่มีชีวิตอยู่เพื่อโลก He lived for the world. เขาว่าผิดธรรมะนะครับ This is เขามีชีวิตไม่ได้อยู่เพื่อพระเจ้า he didn't live for God. เขาไม่มีความเพียรพยายาม There's no faith ในเรื่องของฝ่ายวิญญาณ and no spiritual strength. เขาว่าผิดธรรมะคือเขามีความผิดศีลธรรมในเรื่องต่าง He deviated from righteousness. ๆเขามีชีวิตอยู่เพื่อเนื้อหนังของเขา His iniquity lived for the flesh เขา alone. เขาหมิ่นประมาทพระเจ้า And he dishonor เขา God. ไม่สนใจสิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับพระเจ้า He denied his firstborn right because he didn't care about God. ถ้าเราจะสรุปเอสาว In conclusion, เอสาวเป็นเครื่องเตือนสติเรา life of Esau is just a reminder of your consciousness. ที่อยากให้เรามีชีวิตอยู่เพื่อเลือกสิ่งที่ด้อยกว่า Are you living just for today to receive something that lesser than greater intrinsic value in heaven? ขนาดน้องนายเขาจะเลือกโรงเรียนเข้าน้องนายยังเลือกสิ่งที่ดีน้องนายคงไม่เลือกโรงเรียนด้อยๆใช่ไหมที่จะเข้าไป So we mentioned about Nine who is a sport player. He wants to choose the best college for บ his ริษัทของเขา future. ก็ไม่ได้เลือกคนด้อยๆเข้ามา And the scouter is not going to look for someone that lesser เขาก็ต้องเลือก quality. คนที่มันดีที่สุด They're going to look for something strong, fast, agile. เอซาวสอนเราว่าเตือนสติไม่ให้เรามีชีวิตอยู่เพื่อสิ่งที่ด้อยค่า So a story you saw, it just reminds you, don't see something that lesser เพราะฉะนั้น value นี่คือความหมายของพระบูที่พูดกับเราตรงนี้ for the short-term gratification. แต่ว่าพระบีก็ไม่สามารถอธิบายได้เพราะเพื่อที่มันจำกัด But the verse is only ภาษาจีนนะ two lines. เราผิดธรรมะภาษาจีนเจรัตนาบ้าง Let's look for the Chinese สาธิตtranslation. ว่าคงถ้า有人死了上帝的恩 แปลว่าอะไร หมายถึงว่า สันติเดือน หมายถึงว่ากลัวว่ามนุษย์เนี่ยนะฮะจะละทิ้ง ทาง จะละทิ้งค It says that the ทางของพระ fear, เจ้าพระคุณเห็นไหม the fear that we will เล let ซาวตัวอย่าง go. คือมนุษย์จะละทิ้งพระคุณของพระเจ้า The fear a human will let go stray from the grace of God. ในชีวิตประจำวันเราเนี่ยเราต้องมีการเลือกตลอด In our daily life, we have choices. เราต้องเลือกสิ่งที่ดีกว่าหรือจะเลือกสิ่งที่ด้อยกว่า And we must choose which one is giving you greater value. แต่ตลอดเวลาเรามักชอบเลือกสิ่งที่ด้อยกว่า But we choose what's lesser value. เราทำทุกอย่างเพื่อจะแลกกับสิ่งที่โลกให้ We do everything for that the world will give you. หมายความว่าเขายอมขายสิทธิหัวปีไป To let go of your firstborn เพื่อแลกกับถั่ว inheritance, เขียวถั่วแดงถ้วยหนึง just to get a soup that you get right now. เขาเลือกสิ่งที่โลกให้แต่ทิ้งทางของพระเจ้า They choose the world essential instead of what God can give you. That's เขาอยู่เพื่อ greater. โลกเขาอยู่เพื่อเงินของเขา They live just for day by day. เขาอยู่เพื่อตำแหน่งของเขา For money, เขา for อยู่ your เพื่อความ position, ก้าวหน้าของเขา for your advance in your career. เพราะฉะนั้นเอซาวจึงไม่ใช่เป็นคนที่จะได้รับพรละ So this example of a worldly possession is not something that is good. แต่กลับมาเป็นยาโคบ So the inheritance right go to Jacob. เมื่อเอซาวคิดขึ้นมาได้ละ When Esau โอ้ realized ยน้องของโลกให้ขอเอาคืน the mistake that he made, he cried ขอ out in ซื้อ tears. คืน4 เท่า He wanted back. He wanted to repay it back 4 times as much, ซื้อคืนได้ไหม just to get the right หมด back. แล้ว That right, เหมือนเรือโลอา once it's gone, it's gone. ประ Like ตูปิดก็คือปิดแล้ว Noah's Ark, once the door is เพ closed. ราะฉะนั้นเอซาวเป็นคนที่ไม่ปฏิบัติตามพระคุณ So Esau didn't be godly, ขาดการปฏิบัติตามพระคุณ lacked to follow Christ, to follow God. เพราะว่าพระคุณพระเจ้าจริงๆไม่เคยล้มเหลว The mercy of God is never เพราะ failing. พระเจ้าไม่เคยเปลี่ยน The Lord never changed. แต่เราต่างหากที่ต้องดำเนินชีวิตตามพระคุณ Instead, we must change to follow God wholeheartedly. ตามพระคุณนี้ต้องทำยังไง How to follow God's mercy? ฝึกฝน To
to be tenacious ฝึกฝนในฝ่ายวิญญาณ and practice in your spiritual ทิศ life. ทางของพระเจ้าคือว่าพระเจ้าไม่เปลี่ยนพระเจ้าให้กำลังแล้วเราต้องอย่าขาดในพระคุณต้องฝึกฝนต่อ So the path of God's holy grace, we have to practice ourselves to ฝึกฝน walk, ด้วยการสนใจพระวจนะ to be interested in the word of the Lord. ตอนนี้ให้กันบ้านเราอ่านฮีบรูตั้งแต่บทที่1ไปเรื่อย So our homework today is to read the book of Hebrew from chapter ๆนั่นคือการฝึกฝน 1. This is how we practice เมื่อมี ourselves. การเรียนพระคัมภีร์ตอนบ่ายเข้ามาเรียนพระคัมภีร์ตอนบ่าย There's a Bible study, just join in. เมื่อวันพุธมีอธิษฐานเข้ามาอธิษฐาน There's a prayer group on Wednesday, come in. เมื่อมีการบทค่ายครวญเข้ามาค่ายครวญ When we lament, we pray. เมื่อมีการประกาศเราไปประกาศ When we evangelize, join in. เมื่อมีโอกาสถวายเราถวาย When we serve an offering เมื่อมีโอกาสเข้าค่ายฝึกอบรมเราเข้าค่ายฝึกอบรม for the retreat, we may join. พระเยซูมักจะพาสาวกไปรีทรีตตลอด Christ bring his สังเกตไหมครับ disciples เมื่อ for ทำงานสักพักหนึ่ง retreat พระองค์ all ก็ the จะสา time. วกขึ้นไปบนภูเขา After the ministry and evangelize, Christ bring the disciple to the เหมือน mountain. เดือนกันยายนวันที่1วันที่2เราจะมีค่ายที่ของเรา And on September 1st and 2nd, there's a retreat for the church. ป้าลินดาบอกว่าเอาเงินมาจ่ายได้แล้วนะ Linda says that it's time for you to register and pay up. เรามี21คนใช่ไหมครับ Just reserve, we have 11 reservation. 27มีคน 27. จ่ายตังค์กี่คนแล้ว And the completely paid in วัน full. นี้ถ้าใครจำได้มาจ่ายนะ Five paid in full, เป็นลักษณะ 27. ว่าให้ความสนใจ Just be interested. อย่าไปคิดว่าค่ายเป็นสิ่งที่เสียเวลา Don't think of retreat as a waste of แล้ว time. ก็บอกว่าค่ายมันนอนไม่สนุก It's like it's hard to sleep on the bunk bed, ห้องของค่ายก็สกปรก and the room is dirty. อาหารก็ไม่อร่อย Food is not as homey, โอ้ยนอนก็ไม่ค่อยพอ and not enough rest. แล้วก็มาตื่นมาเฝ้าเดี่ยว You gotta wake up 5 in the morning to ไม่ devotion. เคยตื่นเฝ้าเดี่ยวเช้าขนาดนี้ I never wake up that early in retreat. ฉันก็อยากไปดีกว่า I don't want to อยู่ go. บ้านสบายอยู่ด้วย Let's stay home and sleep as long as I want. นั่นคือสิ่งที่ตอนนี้เรากำลังปัดเรื่องของพระเจ้าไปแล้ว This is what we kind of taken away of what was godly business. นั่นเป็นสิ่งที่เราตอนนี้กำลังขาดการปฏิบัติ We lack practice in แล้ว the grace of เราก็ God, เลือกของที่โลกให้เรา and we choose what the world give you. โอ้ยเตียงนิ่มๆสีชัน Comfort, softness of น your อนแล้วมัน mattress, ยุ่ยลงตามโครงกระดูก and it's like orthopedic, tempur-pedic ในห้องมีเครื่องกรองอา for your กาศ backbone หาย and ใจสะดวกกรอง7 ชั้นอากาศ purification for your fresh ตื่นมา มี air. กาแฟอร่อยหอม You wake up with aroma of coffee Ôi. waiting for you. ฉันเอาอันนี้ดีกว่า Like I like this comfort of life, เขาก็ปัดเอสาทิ้ง and let go of hardship. เราปัดค่ายไปตลอดหลายปีแล้ว We forgo attending retreat many years. เพราะฉะนั้นค่ายก็คือการที่เราฝึกอบรม Retreat is to rehabilitate and revival. มันคงไม่สะดวกสบายทุกอย่าง It's not for comfort. แต่สิ่งหนึ่งคือว่าความสัมพันธ์เรากับพระเจ้าเราใกล้ชิดขึ้น The most important thing is our relationship with God. ไม่เคยตื่น One-on-one. เช้าตี 5ต้องมาตื่นตี 5มาเฝ้าเดียว And then we don't wake up early 5 or 3 in the ปีที่ morning. แล้วรู้สึกว่าป้าอาร์ตก็ไม่นอนนะป้ายก็ไม่นอนใช่ไหมเนี่ย Last year, เห็นทั้งคืนไม่นอนเลย I think we have a member who doesn't sleep วัน all มันไป night. ค่ายไม่นอนเลยก็ดีเหมือนกันนะมันก็จะได้ไม่ต้องตื่นสาย So if you don't sleep, you have to wake up late, right? ปีนี้คิดให้ดีครั้งหนึ่ง Let's contemplate for เรา a จะมี second. อีกหลายเดือน We have more months. ให้เราคิดว่าเราจะเป็นเอซาวหรือเราจะเป็นยาโคบ It's approaching indeed. Let's think, are you going to be Esau or be godly? อีซาวอยากจะความสะดวกสบาย Esau just for his physical hunger ปัดกฎของพระเจ้าทิ้ง and let go of his right เลือกกฎของตัวเอง and just fulfill his need. นั่นแสดงว่าเราไปผิดทิศทางแล้ว We lost our ways. แต่ปิ้งเราอยู่ There's a honk behind you. เราต้องตัดสินใจไปทางไหน You're a little bit under pressure. ถ้าเราเคยไปผิดทางให้กลับมา If you lost your way, come back. หมุนกลับมาที่ถูกต้อง Make a U-turn. นั่นคือการมองไปที่สวรรค์ This is a looking up in heaven. ผลงานเราอยู่บนสวรรค์ Paradise is our race, our goal. การรับใช้เราทุกอย่างในสวรรค์บันทึกเรียบร้อยแล้ว Our ministry on earth is recorded up in เพราะฉะ heaven. นั้นการมองอันที่หนึ่งคือมองในสิ่งที่ว่าเราจะเป็นตัวแทน แล้วเมื่อเราชนะชื่อเราถูกจดบนสวรรค์เราเป็นพลเมืองของสวรรค์ Let's set your sight in the path of righteousness so that your name is already written in heaven. อันที่สอง Secondly, ทิศทางที่สอง second direction. พระเจ้าไม่เปลี่ยนเหมือนเดิม The Lord is never changed, same. เมื่อเรามีปัญหา When we have problems, ให้มองไปข้างบน gaze your eyes up in heaven. มองไปข้างบนหมายถึงอะไร What does it mean to look up in heaven? มองไปที่บนสวรรค์ Look to the paradise. เพราะสถานการณ์ทุกวันในชีวิตเราเนี่ยมันมีปัญหาแน่นอน When we look down, we see a lot of problems on earth. เราถูกทอดทิ้ง
we let go, we got abandoned. ไม่มีใครสนใจเรา Nobody cared for you. ปัญหาเยอะแยะมากมาย So many issues in life to deal with. แต่พระองค์เป็นเพื่อนสัตย์ซื่อกับเรา But the Lord is faithful with และพระ you. คัมภีร์บอกหลายตอนแล้วพระองค์สัญญาว่าไม่เคยทิ้งเรา And the Bible keep mentioning the Lord is with you always. แม้คนทั้งโลกทิ้งเรา May the world may forsaken you. แม้พ่อแม่ทิ้งเรา Your father, your mother may forsaken พระ you. เจ้าบอกพระเจ้าไม่เคยทิ้งเรา But the Lord never let go of you. ในฮีบรูบทที่12ข้อ18ถึง24เนี่ย In the book of Hebrews ผม 12:18, จะสรุปให้เราง่าย in ๆพูด conclusion, ถึงว่าภูเขาซีนาย it's about Mount ภู Sinai. เขาซีนายเนี่ยเป็นเรื่องของธรรมบัญญัติ It's a Zion. Talk about the covenant. แต่ภูเขาที่สองคือภูเขาซีโยน And Zion ซีโยนเป็นการพักษาพูดถึงพระคุณของพระเจ้าในคริสตจักร is about mercy of God in church. ซีนายเป็นการเปรียบเทียบพันธสัญญาเดิมคือ Old Testament Zion talk about the Old Testament. ภูเขาซีโยนเป็น New Testament And Zion is a New Testament. เป็นพระคุณของพระเจ้าในสวรรค์ It's a mercy of God in heaven. ภูเขาซีโยนของพระเจ้า See, Mount Zion of God. พระพีพูดเลยว่าซีโยนของพระเจ้าตลอดเวลา The Bible mention about Mount Zion always. พี่ปรูกำลังเปรียบเทียบว่ากรุงเยรูซาเล็มฝ่ายโลกถูกทำลายโดยชาวโรมันแล้ว And the Bible in book Hebrew talk about Roman soldier destroying Jerusalem. แต่พระพีบอกว่าเรามีนครกรุงเยรูซาเล็มใหม่ But said there's another kingdom up in heaven, ซึ่งอยู่ในสวรรค์ in Mount Zion, จะคงอยู่เป็นนิจ will remain everlasting. เพราะฉะนั้นพระพีบูก็เลยเอาพื้นฐานตรงนี้มาอธิบายครับซีนายมาถึงเรื่องของกับแล้วก็ซีโยนเป็นเรื่องของว่าเป็นเรื่องของเยรูซาเล็ม So the Bible book of Hebrew talk about Mount Sinai is the old covenant and the new covenant. ทุกวันนี้เราอยู่ในภูเขาซีโยนของพระ In เจ้า Mount Zion of the Lord our God. ซึ่งจะไม่มีใครทำลายได้ It's indestructible. เยรูซาเล็มฝ่ายโลกถูกโรมันทำลายทิ้งไปแล้ว Although Jerusalem was destroyed by the Roman soldiers, และเราเป็นพลเมืองของพระเจ้า we are citizens of the Lord. พี่น้องดูในฟิลิปปีบทที่ Let's look at Philippians chapter 3, 3ข้อ20 verse 20. 3ข้อ20 Chapter 3, verse 20. ฟิลิปปีบทที่3ข้อ20อ่านพร้อมกัน1 2 3แต่บ้านของเมืองของเรานั้นอยู่ที่สวรรค์เรารอคอยผู้ช่วยให้รอดซึ่งจะเสด็จมาจากสวรรค์คือพระเยซูคริสต์เจ้าฮีบรูกำลังบอกว่ามองไปข้างบนนะแล้วเราจะรู้ว่านี่คือบ้านที่แท้ของเรา This is not our home on earth. Our home is in heaven. เพราะเราไม่สามารถอยู่คำฟ้าได้ We are immortal. We won't last forever here. เราไม่สามารถอยู่แล้วไม่ตายได้ไม่มี We cannot live forever. แต่ตอนนี้กำลังบอกเมื่อเราอยู่ไม่คำฟ้าแต่เราสามารถอยู่ในที่นิรันดรได้ But we have everlasting life in heaven. พี่เราดูอีกตอนหนึ่ง Let's look at another verse. ลูกา Book of Luke. ถ้าเราอ่านลูกามันมีหลายตอนแต่ว่าถ้าเราดูตอนที่20ลูกาบทที่10 Chapter 10, verse 20. นะมันจะเน้นอยู่ที่ตรงข้อที่ The emphasis is on 20ลู verse กาตอนนี้น่าสนใจมากเลยเราอ่านตั้งแต่ข้อ17แล้วจะได้ดูว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วกัน Let's step back to verse 17 แล้วข้อสรุปมันอยู่ข้อ20 and conclude with verse โอเค 20. อ่านข้อ17เรื่อง2 3ฝ่ายสาวก70 คนนั้นกลับมาด้วยความปรีดีทูลว่าพระองค์เจ้าข้าถึงผีทั้งหลายใต้บังคับของพวกข้าพระองค์โดยพระนามของพระองค์พระองค์ตรัสกับเขาทั้งหลายว่าเราได้เห็นซาตานตกจากฟ้าเหมือนฟ้าแลบดูเถิดเราได้ให้พวกท่านมีอำนาจเหยียบงูร้ายและแมงป่องและมีอำนาจเหนือใหญ่ยิ่งกว่ากำลังศัตรูไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดจะทำอันตรายท่านได้เลยข้อ20แต่ว่าอย่าเป็นปีกับสิ่งเหล่านี้คือที่พวกผีอยู่ใต้บังคับพวกท่านแต่จงปรีดีเพราะชื่อของท่านจงไม่ได้สวรรค์แล้วอ่านแล้วเข้าใจยังไง What did you understand from the สาวก70 คนดีใจได้รับสิทธิอำนาจขับผีออกทำงานเกิดผลก็ดีใจมากเลย So the disciples, 72 of them, cast the spirit out. They were so rejoiceful. เปโตรบอกใช่ฉันให้เธอหมดทุกอย่างสามารถเหยียบแมงป่องก็ได้มีอำนาจทุกอย่างได้ Jesus Christ gave them authority to cast out demons, step on the snake, ข้อ20ดูดี scorpion. ๆข้อที่20 So verse 20 looks carefully. พระองค์บอกว่าโอ้โหทำทุกอย่างในโลกนี้ดีมากเลย The spirit แต่ว่า speaks to you, อย่าไปดีใจอย่าเป็นปรีอย่าไปดีใจ but don't rejoice. ถึงแม้ว่าท่านจะอยู่เหนือผีเนี่ยอยู่ใต้บังคับของท่านอยู่เหนือผีทั้งหลาย
อย่าดีใจ The spirit and demons submit to you. You are over ต them. อนท้ายว่าอะไร But at the end, แต่จงดีใจ rejoice เพราะชื่อของท่านอยู่ใน that your name were written หมายความว่าอะไร in heaven. อย่าไปดีใจเลยในสิ่งของในโลกนี้ Do not rejoice in your เรา power. ดีใจก็ดีใจ You cannot be happy with แต่สิ่งที่ดีใจที่สุดคือว่าสิ่งนั้นของเราอยู่บนสวรรค์ your inheritance in heaven is far more important than what เพราะ right สาว we กกำลัง have ดีใจ on เลยฉัน earth. ทำทุกอย่างประสบความสำเร็จในโลกนี้แล้ว The disciple was so happy they can do all these things. ทุกอย่างอยู่ใต้อำนาจของฉันหมดแล้ว The spirit is under their โอ้ authority. บอกว่าก็ดี Christ says this is good. แต่มีดีกว่านั้นอีกนะ Far better yet. ดีใจเพราะชื่อท่านอยู่บนสวรรค์ Rejoice that your name is written in heaven. บางคนซื้อบ้านใหญ่หลังโตเบ้อเลย Some bought a mansion, a big house, ดีใจจัดงานนมัสการมอบบ้านถวาย and celebrate with her homecoming. แต่พระพี่บอกว่าก็ดีใจที่เขามีบ้าน It's good that you have a big house, แต่ต้องมีบ้านบนสวรรค์ด้วยนะ but more important, more happier. เพราะบางคนมัวซื้อแต่บ้านในโลกนี่ไม่เคยเตรียมของในสวรรค์เลย You may be busy with your house on earth, but there's a bigger house in heaven, everlasting. มีอะไรในโลกนี้ก็ดีทุกอย่าง You may have whatever you need for your essential. That's good. แต่อย่าลืมสิ่งที่ท่านทำไร้ประโยชน์หรือเปล่า But check your deed, your action. Is it worthy of ท่าน the ได้สะ God? สมบ้านของท่านในสวรรค์หรือเปล่า Have you accumulated your merit in a way? เพราะว่าเราไม่ได้อยู่คำฟ้า Do God's will. เราไม่ได้อยู่ชีวิตที่คำฟ้าได้ We are just immortal here today. เงินทองของเราก็ไม่คำฟ้า Our money here today perished สิ่งที่ again. คำฟ้าคืออะไร But everlasting, what it is, คือสิ่งที่รับใช้ของเรา is our service ministry, คือสิ่งที่ถวายของเรา offering a sacrifice. การถวายของเรา การถวายเพื่อคริสตจักรของเรา To offer yourself for your church, การรับใช้ของเรา to serve the Lord. นั่นคือการสร้างบ้านที่ใหญ่โตของท่าน This is building the house in heaven. แต่ท่านทำงานตลอด3 40 50 ปีเก็บเงินมาซื้อบ้านท่านในโลกนี้ If you're busy doing your work, do overtime just to get a mansion on earth. ท่านอยู่กี่ปี How many years you live? ท่านอยู่กับบ้านที่สวยงามสักกี่ปีกัน How long will you live in that house that you bought with your ถ้าเป็นตอน money? นี้ก็จะบอกว่าอย่าหลงดีใจ Don't just be happy. พระเจ้าให้เราไม่ใช่ไม่ให้ The Lord will give you. ความหมายที่นี่นะสาวกดีใจพระเจ้าดีใจดีแล้วพระเจ้าให้เราแน่นอนให้เราแน่นอน If you're happy with what you have, God happy with you too. แต่อย่าลืมข้างบนด้วยนะ But never forget สะสม up ข้างบน there. ด้วย Accumulate your house in heaven. เพราะฉะนั้นการมองไปข้างบนคือความหมายอย่างนี้ To look up in paradise. ไม่ต้องดีใจในเรื่องของโลกนี้ The meaning is as such. Don't be just too overjoyed มัน about ไม่ยั่ง it. ยืน It perishable. ให้เราดีใจในเรื่องของฝ่ายวิญญาณ Rejoice in the spiritual life. ดีใจในเรื่องการรับใช้ Our service ดีใจในเรื่องการประกาศแผ่นดินของพระเจ้า to proclaim and evangelize. ดีใจในเรื่องการที่เราได้รับใช้ต่าง To serve the Lord our God. ๆ เพราะว่านั่นคือการบันทึกเดียวเท่านั้น This is recorded เพราะฉะนั้นเราดีใจที่เรามีส่วนสร้างคริสตจักรของเรา up in heaven to build the church. เรามีส่วนในการถวายซ่อมแซมพระวิหารของเรา To repair and build the church. ได้เป็นคริสตจักรที่มีสง่าราศี So that the glory of God befall upon the church. อย่างตอนนี้เรามีโครงการเห็นประชุมการกรรมการนะครับจะซ่อมหลังคาแบนต่าง The committee join together, have a meeting session and talk about ๆ repair. จะซ่อมห้องน้ำผู้ชายห้องน้ำผู้หญิง The roof and the bathroom, เรา men จะ and ซ่อม women. ระบบไฟฟ้าของเรา And electrical systems. เราจะซ่อมระบบน้ำป้องกันไม่ให้น้ำเข้าโบสถ์ของเรา And prevent the flooding and the water. เมื่ออาจารย์ใจประกาศหรือบรูซประกาศนั่นคือสิ่งที่ว่าเรากำลังมีส่วนสร้าง When Teacher Jane and Elder Bruce talk about it, this is our part to partake in this สิ่ง initiative. ที่เราสร้างคือสิ่งที่กำลังทำสิ่งที่นิรันดร์ Is to doing something forever. ไม่ใช่อาจารย์ใจประกาศ It's not like Teacher Jane talk about เราบอกเอาอีกแล้วเว้ย and we like again, ประกาศหาอีกแล้ว again, one more time. ฉันก็ไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนี้นะ I don't have much money. I don't have fun. ทำไมโบสถ์ประกาศบ่อยจัง Why does another program? เรากำลังคิดแบบอะไร What are we thinking? What kind of mentality เรา is กำลังคิดแบบ that? เอสา We think like Esau. เรากำลังปักกฎของพระเจ้า We just cast away แต่ the ถ้าเว law ลา of the อา Lord. จารย์ประกาศแล้ว When the Teacher Jane talked about ทุกคน repair, ตื่นเต้น the Church of Christ, ตื่ we น get เต้นว่าฉัน excited. จะหาวิธีไหนมาถวาย We get fired up. Think of the way how to contribute. นั่นคือสิ่งที่เรากำลังสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ในอนาคตของเรา This is very beneficial to proclaim the glory of God on earth. วันนี้เสียดายพี่เชษไม่ได้มา I feel bad. Appreciate is not here. ผมประทับพี่เชษมากเลย And I want to ผมก็ดีใจว่าปีนี้เขากลับไปเมืองไทยได้ and pastors get glad that he's going to ความ Thailand. จริงผมอยากให้เขากลับนะ
And in truth, the pastor wanted to go. เพราะ2 ปีที่แล้วเขาไม่ได้กลับ 2 years ago, he couldn't go, แล้วเขาก็ไม่บอกภรรยาเขาด้วย and he didn't tell his wife. เขาบอกว่าพาสเตอร์อย่าบอกนะแต่ผ่านไปแล้วบอกได้ด้วย So he told the pastor, don't tell my wife I couldn't go 2 ปี years นี้ ago. ผมยังไม่ไปเมืองไทย But that happened. That passed already, so you can tell now. เพราะฉันจะเอาเงินทั้งหมดของฉันซ่อมปล่องไฟให้ผม So the money to go to Thailand, I'm going to save that up to repair the church จริงๆจะทำนี้จริงเหรอชิ้นนี้ the chimney. ทำนี้จริงเหรอ Is that true? ทำสิ And he said, yes, I เมื will. องไทยเมื่อไหร่ก็ไปได้ Thailand, I can go anytime. ปล่องไฟน้ำรั่วเนี่ยโบสถ์ก็เสียหมด But the leak in the chimney, it would destroy the whole structures. ไม่ต้องบอกใครนะ Just don't tell ส่วน anyone, ภรรยาฉันห้ามบอก especially my wife. เพราะเดี๋ยว Don't tell ก็ her. จะขัดขวางฉันนะให้ไม่ให้บอก I don't want to go because the wife will prevent me. เอาบอกว่าซื้อสีกระป๋อง500กว่าเหรียญ So there's $500 of a can. แล้วก็เรียกเสี้ยมขึ้นไปทา And order Sia to go and paint. ซื้อปูนมา4-50 ลูก And the cement and bricks เพราะวันนั้นผมรู้สึกว่าทำให้เขาไม่ได้กลับเมืองไทยเพราะเอาเงินมาถวายให้ผม to use the fund to go to Thailand to waterproof the chimney. แล้วเขาทำด้วยความชื่นชมยินดีนะ And he do it with ผมไม่เคยไปถามเขา gladness. ว่าจะถวายโบสถ์ไหม The pastor never forced anyone to do anything. เขาเรียกอย่างนี้ And he says, come over 10 ที่หู and whisper in my อย่า ears. ให้ใครได้ยิน Don't let anyone hear. ฉันจะเทคแคร์ชิ้นนี้ทั้งหมด I'll take care of the whole chimney repair แล้ว all เขาก็ไม่ by เคยประกาศ myself. ให้ใครรู้เลย And he didn't tell to anyone else จนกระทั่งเขาไม่ได้กลับไปเมืองไทย until he didn't เพ make ราะ it ฉะนั้น to เมื่อปีที่แล้ว Thailand. เขากลับผมก็ดีใจว่าเขาได้กลับไปเจอพี่น้อง So last year he finally went to Thailand. เราไม่เชื่อทำไมเขาทำได้ How can Abhishek เพ can ราะว่า do ตา that? ของเขามองไปข้างบนตลอด Because he set his sight on God. เขาสร้างสิ่งที่เป็นถาวร In heaven there's a permanent. นั่นเป็นสิ่งที่น่าประทับใจผมไม่เคยลืมสิ่งที่เขาท And pastor never forget that. ำทุกวันนี้เรามีสิ่งดีๆในโลกมากเกินไป There's a lot of good things on this earth จนเราลืมคิดถึงเรื่องสวรรค์ that we forget the best thing สัง in เกตไหมครับ heaven. เมื่อเราเจ็บปวดเรานึกถึงพระเจ้า When we hurt, when we aching, we think about เมื่อเรา God. มีปัญหาเราคิดถึงพระเจ้า When we have problem, we think about แต่ God. เมื่อเรามีทุกอย่างเราไม่เคยคิดถึงเรื่องสวรรค์เลย When we have everything, we never remember the Lord our ที่ God. ผมบอกว่าเมื่อเรายากลำบากให้เราอดทน In hardship and burden endures. เมื่อยากลำบากให้มองไปข้างบน In the book of Hebrews says, look up in heaven. ดูเยเรมี In Jeremiah 31 31, ข้อที่ verse 3. 3เยเรมี31ข้อที่ Jeremiah 31, verse 3. 3พระเจ้าทรงปรากฏแก่เขาจากที่ไกลและตรัสว่าเราได้รักเจ้าด้วยความรักนิรันดร์เพราะฉะนั้นเราจึงมีความรักมั่นคงต่อเจ้าสืบไป The Lord revealed himself from afar about his steadfast love, that everlasting, that hath given unto you. พระองค์เห็นเราแต่ไกลเลย The Lord see from you from afar, แล้วพระเจ้าบอกรักเรานิรันดร์ไม่เคยเปลี่ยน and the Lord love you from everlasting, เราจะรักเจ้าสืบไป and here on henceforth forevermore. นี่เป็นสิ่งที่ว่าโมเสสมองเห็น This is Moses. โมเสสมองในสิ่งที่ไม่เห็นด้วยตา Moses see things that he cannot see เมื่อเขา visually. เห็นด้วยตาเขาก็จะมองในสิ่งที่เขาไม่เห็นด้วยตาด้วย When he see things with his eyes, he see far beyond that. และการมองของเขาเนี่ยพระเจ้าเตรียมอนาคตที่ดีที่สุดให้เขา His vision go far in heaven that the Lord prepared a place เพ for ราะฉะนั้นเมื่อเรามี him. ปัญหาที่ผมบอกไม่ต้องกินอัพ When we have problem, ไม่ต้องกลัว อย่าเลิกความหวัง เพราะว่าพระเจ้าจะพิทักษ์เรา Do not fear, the Lord is with you. ให้มองไปข้างบน Look up in heaven, ดูเสคาริยา in Zechariah ปีบทที่2ข้อ chapter 2, verse 8. 8เสคาริยาบทที่2ข้อที่ Zechariah chapter 2, verse 8. 8เพราะว่าผู้ใดได้แตะต้องเจ้า คนนั้นก็แตะต้องถูกแก้วพระเนตรของพระเจ้า พระเจ้าโจมโยธาตามดังนี้ Those who touch you, they touch apple of the Lord's God eye. เพราะฉะนั้นเราเห็นแล้วครับพระเจ้าพิทักษ์รักเราอย่างไร Can you see God's love, how He พระองค์ไม่ protects ให้ you? ใครมาแตะต้องเรา The Lord won't let anything to happen to you and touch you. ใครแตะต้องเราเหมือนกับแตะต้องแก้วพระเนตรของพระเจ้า Those who touch you is like you harming the God beloved children. แก้วตาเป็นสิ่งที่สำคัญในเยเรมีย The apple of His eyes, He ตอน cherished นี้ยังไม่เห you. ลือยังมีเหลือข้างเดียวอยู่เนาะ It's like your ยามี sight. จะต้องพิทักษ์แก้วตานี้ให้ดีใช่ไหม Men may only have a perfect eye vision on one side. แก้วตานี้เป็นอันเดียวที่รักที่สุด So she has to protect you because there's only one. พระ That's เจ้าบอกว่านั่นแหละ the เรารักเจ้าอย่างนั้น very same thing, apple in God's eye. ประเด็นที่หนึ่งมองไปที่ความเชื่อ Look in faith. ประการที่สองมองไปที่สวรรค์ And second, look up in heaven. อันสุดท้าย And thirdly,
พระเจ้าจะไม่เปลี่ยนแปลง The Lord is never changing. ให้เรามองไปข้างหน้า Let's look forward. ทิศที่หนึ่งมองไปความเชื่อ Look in the north in faith. มองไปที่สวรรค์ Look up in heaven มองไปข้างหน้าด้วยความเชื่อ and look forward in faith. พระเจ้ากำลังทุกวันนี้เนี่ยกำลังนำเรา Every day the Lord leads us. เราต้องเชื่อฟัง Just obey and listen. พระเจ้าต้องการให้เราอยู่ในสิ่งที่จะไม่หวั่นไหว The Lord wants us to be in the thing that not changing เพ constantly. ราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างกำลังหวั่นไหวเกิดขึ้น Everything in this world is transpiring, changing. เพราะฉะนั้นสิ่งที่หวั่นไหวเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกว่าเรากำลังมีปัญหาเกิดขึ้น Everything is wavering and พี่ต้อง changing. ดูในข้อที่ 27 And ตัวบทของเรานะครับบทที่10บทที่12ข้อที่27 Hebrew 12:20. 22ข้อบทที่12 27บอกพระดำรัสของพระเจ้าตรัสว่าอีกครั้งหนึ่งแสดงว่าสิ่งที่หวั่นไหวนั้นกำลังถูกกำจัดเสียเหมือนกับสิ่งที่เราสร้างขึ้นให้มีขึ้น เพื่อให้สิ่งที่ไม่หวั่นไหวคงเหลืออยู่เหตุฉะนั้นข้อ28ทั้งเราได้แผ่นดินที่ไม่หวั่นไหวมาแล้วก็จงให้เราขอบคุณเพื่อเราจะได้ปฏิบัติตามชอบพระทัยของพระองค์ด้วยความเคารพเพราะว่าพระเจ้าทรงโปรดอยู่กับเรา Hebrew 12:27 to 28. พระเจ้ากำลังเปิดเผยความจริงว่าในโลกนี้มีสิ่งที่กำลังเปลี่ยนแปลงอยู่ The Lord revealed to you that everything is changing. โลกแล้วนี่จะอยู่ยากขึ้นเรื่อย It's getting harder and harder to live, ๆแต่ว่านั่นคือสิ่งที่กำลังทำให้เราหวั่นไหวอยู่ and it causes us to change and panic a little. พระคัมภีร์บอกว่าให้เราสร้างรากฐานอยู่บนศิลา But build your foundation on the rock. อย่าสร้างที่ดินทราย Don't just root it on the sand. ปีหน้าเขาเริ่มประกาศแล้วนะครับ And next year we're going to proclaim. ว่าสับเวย์เนี่ยจะขึ้นราคาครับ And MTA is raising up the price. หมายความว่าน้ำมันก็จะขึ้น And the oil price is going to go หมาย up. ความว่าอะไรทุกอย่างจะขึ้น It seems like cost of living and everything going อัน to นี้ go คือ up. ความหวั่นไหวอ่ะ This is instability. และอะไรที่ขึ้นอีกก็คือประกันสุขภาพจะขึ้นอีก And your health insurance also go เพ up. ราะประกันรัฐบาลก็ล้มไปแล้ว Because the whole healthcare. เพราะฉะนั้นขณะนี้ที่เราจ่ายว่าดีนะครับปีหน้าจะขึ้นไปเท่านึง What you think you can afford now, นั่น next year นั่น it's คือ going to ความ go up. หวั่นไหวของเรานะ This is changing world. จะอยู่กันยากขึ้นเรื่อยๆนะ It's getting harder พระคัมภี to. ร์บอกว่าพระเจ้าเห็นในความหวั่นไหวพวกนี้ And the Lord see the changing and ในโลกนี้ changing, มีแต่การเปลี่ยนแปลง always transforming of this world. ในฮักกายบทที่2ข้อว่าไง In Haggai 2nd, ฮักกาย2ข้อที่ Haggai บทที่2ข้อที่ verse 6พระเจ้าจอมโยธาตรัสว่าอีกสักหน่อยเราจะเขย่าท้องฟ้าและโลกและทะเลและแผ่นดินอีกครั้งหนึ่ง 6. And in a short while, the Lord will shake heaven and earth. หมายถึงว่าเวลาขององค์ผู้เป็นเจ้าใกล้จะกลับมาแล้ว That means the time of the Lord is returning และพระ soon. นิเวศของพระองค์จะเต็มด้วยพระสิริ And the sanctuary of the Lord will fill with glory of God. ถึงแม้ว่าในโลกนี้หวั่นไหวแต่พระองค์บอกว่าผู้ที่อยู่ในทางของพระเจ้าพระองค์จะพิทักษ์รักษาเรา The Lord God says, the world is changing, but stay steadfast in the Lord God, He will protect ถึง you. แม้ว่าอะไรก็ไปอะไรก็เปลี่ยนอะไรก็ขึ้นต่างๆในชีวิตของเรา Everything change, price go up, life change. การหวั่นไหวของโลกไม่สามารถทำให้เราขาดจากพระพรของพระเจ้าได้ God's grace remain the same. เพราะว่าอาณาจักรของพระเจ้าไม่เคยหวั่นไหว Kingdom of heaven never change. ถ้าเราอยู่ในทางของพระเจ้าอาณาจักรพระเจ้าไม่เคยหวั่นไหว If we stay steadfast in the path of God of grace, เราจะทำอะไรในขณะที่เราอยู่ในโลกที่หวั่นไหว God will be with you. เราจะทำอย่างไร How do we do when the world is changing? ฟังพระองค์ตรัส Listen to the word of the Lord. เชื่อฟังพระองค์ Obey the Lord. รับพระคุณวันต่อวัน And receive mercy day by day. ปฏิบัติพระองค์วันต่อวัน And do devotion day by day. ด้วยความเคารพพระองค์ And obey and respect และยำเกรง the Lord God in fear. ไม่ย่อท้อ Don't be discouraged. ไม่เมื่อยล้า Don't be weary. ไม่หมดกำลัง Don't lose your strength. อย่าให้การเปลี่ยนแปลงทำให้เราตกใจ This allow changes to give you panic. นะที่พูดบอกว่าให้เราวิ่งต่อไป Don't be frightened. Race forward. จับตาที่พระเยซู Fix your eyes on the Lord. แล้วลึกว่าพระบิดาทรงรักเรา To know that the Lord loves you. อิสยาห์สุดท้าย In Isaiah, the last one, 46ข้อ 46:4. 4 46ข้อที่ Chapter 46, verse 4. 4จนกระทั่งเจ้าแก่ Until old age. เราก็คือพระองค์ของเจ้า The Lord is still your Lord. เราจะอุ้มเจ้าจนถึงเจ้าผมงอก The Lord will hold you to your gray hair. เราจะสร้างเจ้า The Lord will build you เราจะชูเจ้า and uplift you เราจะอุ้มเจ้า and hold you. เราจะช่วยเจ้าให้รอด It will help you for salvation. นั่นคือสิ่งที่เป็นพระสัญญาของพระเจ้า This is the promise of the Lord. แสดงว่าเราถึงแม้หมดกำลังเราท้อถอยพระองค์บอกพระองค์ยังห่วงใยเรา Sometimes you feel tired, want to give up, but the Lord care for you. ความอ่อนแอของเราพระเจ้าจะเสริมสร้างให้เรา Our weakness, the Lord will strengthen พระ you. องค์บอกว่าจะอุ้มเราจนผมงอก The Lord says He will lift us until we turn gray hair.
ดังนั้นเราจึงตั้งต้นตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป That's why we have to set our sight from here on. ว่าพระองค์นั้นเหมือนเดิม That the Lord is never พระ changing. เยซูไม่เคยเปลี่ยนแปลง Jesus Christ never changed. พระองค์พูดว่าเราเป็นปฐมแล้วเราเป็นอวสาน The Lord is the Alpha and the Omega. แล้วยังคงเหมือนเดิมอยู่ We still the same. ถึงแม้ว่าโลกนี้จะเปลี่ยนแปลงแค่ไหนพระองค์ยังอุ้มเราอยู่ The world is changing, but the Lord is lifting us up. ถึงแม้ว่างานหายากขนาดไหนพระองค์ยังอุ้มเราอยู่ We may look for job right now, but the Lord is holding you พระ up. องค์บอกพระองค์จะไม่เคยปล่อยเรา The Lord never let go. แต่ส่วนใหญ่เราจะปัดพระองค์มากกว่า His hands always with us, but sometimes we let go of God อ first. ย่าเป็นเหมือนเอซาวนะครับ Don't be like Esau. เอซาวคือสิ่งที่เราอยากจะท Esau is something what our flesh want to ำเอา do. ตัวเราเป็นที่ตั้ง We want to center ourselves in เอา our ความสะ life. ดวกสบายของเรา We seek comfort and convenience. แต่การพึ่งในพระคุณต้องมีการปฏิบัติ But the trust in faith, we have to practice แล้วเรา our จะ faith. เหมือนยาโคบได้รับพระพร We'll be like Jacob to receive the สิทธิหัว inheritance. ปีคือพระพรของพระเจ้าให้กับทุกคนแล้ว The right of the firstborn has been given to you. อย่าเป็นคนที่ไม่มีธรรมะ Don't be godless. เหมือนกับว่าไม่ใช่คนที่อยู่ใช้ชีวิตแบบอยู่ในโลก The lack of virtue to live life just to satisfy your เลือก flesh. สิ่งที่มีค่า Choose something far more อย่าเลือกสิ่งที่ด้อยค่า important and higher. จงเป็นปีเพราะชื่อท่านได้จดไว้ในสวรรค์ Rejoice because your name is written up in heaven. จะอธิษฐาน Pray together. สรรเสริญพระบิดา